นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกับการ reaction นะผมวันนี้กับพี่แฮมนะครับกับการ reaction ซีรีส์เรื่องค่อยๆรักนะครับ Step by Step EP ที่3นะครับผมเดี๋ยวจะต่อเนื่องไปถึง EP ที่4เลยนะครับผมว่า2 อาทิตย์ที่หายไปนะเพราะเดินทางไปต่างประเทศมานะครับผมแล้วก็ประสบอุบัติเหตุข้อมือนะครับซนนะครับผมเพราะว่าเหมือนไปตกกับสกูตเตอร์ที่เขาอะนะครับผมแล้วก็แบบบาดเจ็บมานะครับมีแผลที่มือด้วยนะครับผมแล้วก็ไหล่พลิกแล้วก็ข้อมือซนมาก็เลยทำให้รู้สึกว่าแล้วนิ้วอะมันไม่สามารถที่จะกดแบบออกแรงบีบได้ในช่วงหนึ่งประมาณอาทิตย์แรกๆเงี้ยก็เลยถ้าอัดเรื่องนี้ไปเนี่ยก็คือมันไม่สามารถที่จะเอานิ้วจิ้มคอมแล้วตัดเป็น 60% ได้เพราะมันต้องเป็นเรื่องที่ต้องทำให้เหลือ 60% อะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับผมในการตัดต่อก็เลยเก็บเอาไว้จนกว่ารู้สึกว่านิ้วหายดีขึ้นแล้วก็นิ้วโอเคขึ้นแล้วเนี่ยก็ค่อยกลับมารีแอคชั่นกับเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ต้องตัดที่เหลือ 60% นะของเนื้อหาทั้งหมดนะครับผมก็งั้นเดี๋ยวเรามารีแอคกันต่อกับเรื่องนี้นะครับผมซึ่งเรื่อง EP ก่อนเนี่ย EP ที่2เนี่ยเราทิ้งกันไว้เนี่ยคือตอนที่พัดเนี่ยเขาเหมือนกับเขาเขียนประเมิน peer to peer หัวหน้าเขาแล้วก็เขียนประเมินไปเหมือนกับแบบจัดไปเต็มมากแหละคิดว่าหัวหน้าไม่รู้แต่จริงๆหัวหน้ารู้นะครับผมแต่ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปจะโดนไล่ออกหรือเปล่าแล้วหัวหน้าจะทำยังไงคุณเจ๋งของเราจะทำยังไงนะครับกับน้องผัดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน EP ที่3นะครับผมก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผม reaction นะครับจะตัดเหลือแค่ 60% ของเนื้อหานะครับเพราะฉะนั้นก็จะเหลือตอนประมาณสัก30 นาทีนะครับผมเพราะถ้าใครอยากดูเวอร์ชันแบบอันคัตเต็มๆนะครับผมก็ไปดูได้ใน VTV นะครับผมหรือถ้าเป็นคนที่เป็นแฟนคลับต่างชาตินะครับผมหรืออยู่ต่างประเทศอยู่เมืองนอกสามารถดูได้ใน YouTube นะครับผม YouTube เนี่ยก็จะอันคัตเหมือนกันครับจัดเต็มเหมือนกันเพราะว่าตอนที่อยู่เมืองนอกเนี่ยก็ตอนที่จะ react เนี่ยก็คือดูผ่าน YouTube เหมือนกันนะครับผมก็คือง่ายมาก easy มากนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันนะครับผมกับ EP ที่3นะครับผมค่อยๆรักฉบับอันคัตเนี่ยคือยาวมากนะครับผม1 ชั่วโมง 10 นาทีแต่ก็ฉบับปกติเนี่ยแบบทีวีเวอร์ชันเนี่ยประมาณ45 นาทีนะครับผมซึ่งต่างกันมากพูดเลยว่าใครแบบอยากจะดูแบบจัดเต็มจริงๆอยากจะครบจริงๆเนี่ยมันหายไปเกือบ30 นาทีอะคุณควรไปดูเวอร์ชันที่เป็นอันคัตนะครับผมยอมเสียตังค์สักนิดให้กับ VTV แล้วเข้าไปดูเวอร์ชันที่เป็นอันคัตนะครับผมอีกนิดนึงก็คือว่า EP 3ว่าเยอะแล้วนะเดี๋ยวจะไปเจอ EP 4 ชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะโอ้โหคือแบบอันคัตอะไรกันเบอร์นั้นคือแบบไม่เป็นไรไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราดู EP 3กันก่อนนะครับผมแล้วไปต่อ EP 4แล้วกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมกับ EP ที่3ครับผมค่อยๆรัก Step by Step ครับไปดูเลย
พันมีเรื่องอยากจะรบกวนนะครับ พอจะมีวิธีดึงใบประเมินกลับมาก่อนไปทางเปิดอ่านไหมครับ ระบบจะถูกส่งอัตโนมัติไปหน้ากล่องของคุณเจ๋ง พัดไม่ต้องกังวลนะ แบบประเมินจะไม่ถูกเปิดเผยชื่อ ได้คุณลิกไปแล้วครับแต่โอเคครับผมอาทิตย์หนึงแล้วก็คงไม่อะไรละแม้ถ้าจะโดนไล่ตายรีบไปตั้งนานแล้ว สำหรับวันนี้ก็มีอัปเดตเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนสนุกกับสุดสัปดาห์นี้นะครับ คุณเจ๋งครับ ครับ คือว่าพัดมีเรื่องอยากจะปรึกษาครับ ครับ เรื่องแบบประเมินเมื่ออาทิตย์ก่อนนะครับ คือว่าพัด อ๋อ ขอโทษด้วยครับ พอดีผมยังไม่มีเวลาอ่านเลย จริงเหรอครับ งั้นเดี๋ยวผมเขียนให้ใหม่ได้ไหมครับพอดีว่าผมอาจจะเขียนอะไรตกหล่นไปนิดนึงอะครับ ได้เลยครับ ยังไงทัดลองคุยกับคุณปุ้ยได้เลยนะ ไม่หมาหงอยแบบนั้นวะดื่มด้วยกันหน่อยเปล่า แก้วเดียวนะเฮีย ฉันว่าเดี๋ยวจบได้หลายแก้ว มาเลยน้อง โห นี่กูว่าจะเรียกมึงมาปรึกษา ดูท่าทางแล้วมึงหนักกว่ากูเยอะเลยว่ะ ว่าอย่างเฮียน่าจะมาปรึกษา คุณกิติพงษ์แสนเพอร์เฟกต์100 วันพันปีอะไม่เคยจะมาปรึกษาน้องหรอก ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยแล้วกันทั้างนั้นน่ะ ฟังนะจ๊าบ เฮียเป็นคนแบบนี้ปะวะ ไมโครแมเนจขาดเอมพัตซีหรือว่านาร์ซิสซิสติกอะ เชี่ยเฮียไม่สบายปะวะ เป็นใครวะเนี่ย ใครบอกเฮียมาเนี่ย แม่นจัง หมอดูคนไหนเนี่ยจ้าบอย่าไปดูบ้างเลย เป็นจริงด้วย เฮ้ย นี่เฮียเป็นคนแบบนั้นจริงๆเหรอจ๊าบ ทุกอย่างเลยจ้า การอยู่กับเฮียมันยากมากนะจ้าบต้องพยายามปล่อยวางตั้งหลายรอบเลย แล้วมึงอะจ๊าบ เฮียมีวิธีเลิกชอบคนคนหนึ่งปะแต่เขาอะมีแฟนอยู่แล้วนะ ก็ไม่เห็นต้องรีบเลิกชอบเลยก็ได้นี่ ถ้าความรู้สึกอะมันเป็นแค่ความหวั่นไหวชั่วขณะ เดี๋ยวพอเวลาผ่านไปอะมันก็หายไปเองแหละจ๊าบ แล้วมันนานแค่ไหนอะ ไม่รู้ว่ะของนี้มันก็แล้วแต่คนน่ะ แต่ถ้าเกิดมึงได้ใช้เวลาด้วยกัน ได้รู้จักกันมากขึ้นน่ะ มันก็จะยิ่งเจอเรื่องที่ไม่ชอบของกันมากขึ้น แล้วเดี๋ยวมันก็เลิกชอบกันไปเองนั่นแหละ มา หมดแก้ว นะ ฮัลโหล ว่าไงจ๊าบ เจนพรุ่งนี้ เจนว่างเปล่าจ้าบจะชวนไป
วันเกิดพี่เต้ที่ร้านเพร์ลโอลิเวอร์เป็นเพื่อนหน่อย จ๊าบพรุ่งนี้เราไม่ว่างอ่ะ มีนัดกับพี่มอนแล้ว ก็มีแฟนแล้วอะเนาะ นั่นสินะจ้าบก็โทรมากระทันหันไปหน่อยอะงั้นจ้าบไม่กลัวละ ฝันดีนะเจน ไม่น่ารู้เลย นี่พี่มอนติดงานอะเราว่างเราไปเป็นเพื่อนจ๊าบได้นะ โชคก็เข้าข้างเฉย ว่าแต่งานจริงจังไหมอะถึงขั้นต้องใส่สูทเลยปะ ส่งรูปมาให้ดูด้วย โอ้โห จ้าบชอบเสื้อสีขาวสีชมพูนะ เจนใส่แล้วมันดูน่ารักดีอะ จริงอะเขินจัง พี่มอนก็บอกแบบนี้เหมือนกันอะแบบนี้ก็เหมือนพวกเรากำลังจะไปเดทกัน2 คนเลยเนาะนี่คิดอะไรกับเราปะเนี่ย เจนเธอก็ไม่ธรรมดานะเจน ได้ไปด้วยกันแล้วได้ไปด้วยกันแล้วทำอะไรไม่ถูกแล้วเนี่ยอ้าว นี่พี่เต้ดังหล่อ จริงใส่สูทตัวนี้คือแบบออร่ามาก เนาะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ เขาก็หล่อแต่เราอะคนเนี้ย ทำไมอะ แต่งตัวดีนะจ๊ะแบบดูลูกคุณ ถูก นะไม่ได้ดูสิ น่ารักนะน่ารักนะ ขอบคุณครับ ยังไงพี่ก็ขอขอบคุณแอปมากนะที่แบบดูแลจัดการงานให้อ่ะ โอเคเลย อู้ยินดีเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวพี่ฝากถ่ายบรรยากาศรอบๆด้วยในงาน ได้ แล้วก็ เลย เดี๋ยว ค่ะ เอาไปลงเพจโปรโมทร้าน แอะจะถ่ายให้อย่างดีเลยค่ะรับรองว่ารูปพี่เต้ต้องเพอร์เฟกต์ ยังไงพี่ฝากด้วยนะ ได้ค่ะแฮปปี้เบิร์ด ค เด รับ ย์ โอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับตามสบายเลยนะเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อน ได้ค่ะ โอเคครับขอบคุณมากเลยครับ ค่ะสวัสดีค่ะเกือบไม่รอด เป็นพระเจ้าคนเดียวเลยเนี่ย หลอกเรามา ไม่เห็นบอกซะหน่อยว่าต้องให้มาช่วยถ่ายรูปด้วย ไม่ใช่ความผิดจามนะเว้ย มึงแหละขนุนมึงก็บอกกูหน้างานตอนกูเดินเข้ามาเนี่ย กูก็เพิ่งรู้ ตากล้องที่แอร์มันจ้างมา ตอนเช้ามันโทรมาแคนเซิลโอ้โห แล้วดูให้เราแต่งตัวดิ มันเข้ากับงานไหมเนี่ย ให้เลยน่าจะเก็บปลอยผมกว่านี้นิดนึงอะ เลิกยุ่งนั่นนะเก็บผมเอง เดี๋ยวให้ผมฝากเข้าไปดูในครัวหน่อยนะครับว่ามีของอะไรที่ยังไม่ได้เข้าตู้เย็นหรือเปล่ายังไงก็ฝากเอากลับไปแช่เข้าในตู้เย็นให้หน่อยละกัน นี่จะขออีกคนหนึ่งได้เลย ส่วนเราลองเดินไปดูตรงโซนริมรั้วให้หน่อยว่าเขาขาดเหลืออะไรหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าแขกเนี่ย ได้น้ำครบกันทุกโต๊ะหรือยัง เป็นเชฟ ยังไง ด้วย เอา เหรอ มาลิ้นให้เขาหน่อยละกันนะครับ คุณเจ๋งจะมาตามหลอกหลอนถึงวันหยุดไม่ได้เนี่ย เป็นไงกันบ้างน้องๆเมากันยัง ไม่เมาครับสบาย ชนกันหน่อยดีกว่ามาชนกันหน่อยดีกว่า สวัสดีครับ ทำงาน โอเค นี่เพื่อนพี่เต้หมดเลยเหรอคะ ใช่ครับก็คือตอนสมัยที่พี่ไปเรียนอเมริกาเนี่ยพี่ก็ตะเวนหาของกินไปเรื่อย คิดว่าถ้ากลับมาเมืองไทยเนี่ยจะมาเปิดร้านอาหาร ตอนนี้หุ้นส่วนมี 6 คนละ มีพี่กับเจ๋งเนี่ยบริหารหลักอยู่ตอนนี้เพราะโลที่เนี่ยมันใกล้ที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานของพี่กับเจ๋ง เวลาทำงานเสร็จเลิกงานมาจะกลับมาดูร้านมันก็สะดวกใกล้ๆเลยอ่ะ ก็ดีครับพี่ พี่พัดมันเป็นอะไรไหวไหมจ๊ะ เมาแล้วเปล่า พัด หน้าแดงซึมไปเลยมั้งเนี่ย หน้านี้ป่ะ โอ้ยขยันใช่มึงอะ อ้าวเขาจ้างมาทำงานนะ ไหวไหม ไ
หน้าแดงเลย ไว้นะ เซอร์ไพรส์สำหรับเหล่าเพื่อนๆที่รอ after party ทางร้าน Pearl and Oliver ของเราที่น่ารักเนี่ยนะครับ มีของขวัญพิเศษที่อยากจะมอบให้แขกทุกท่าน นั่นก็คือ voucher 5,000 บาทนั่นเอง คิดว่าน้อยใช่ไหมครับ แต่ไม่เลย เพราะว่าเราแจกไปเลยคนละใบครับ เฉพาะโต๊ะที่เหลืออยู่เท่านั้นนะจ๊ะ คนละใบ คนละ 5,000 คนละ5,000นะ คน 25,000 แล้ว ลุย แต่เกมนี้เป็นเกมสำหรับสายแข่งเท่านั้นนะครับ เพราะว่ากติกาก็คือทั้งโต๊ะเนี่ยจะต้องช่วยกันดื่ม และตอบ 3 คำถามให้ถูกต้อง โต๊ะไหนชนะเนี่ยก็ได้รางวัลทั้งโต๊ะไปเลย พี่เต้ร่วมด้วย อยู่ช่วยแอะก่อน ได้เหรอ ได้ พี่เป็นเจ้าของร้านนะ ดีจอยๆกัน อ้าวนี่มีรวมโต๊ะด้วยค่ะ คุณเต้ มีพนักงานหลังร้านไหมเอามาช่วยแอะหน่อย เอางั้นเลยนะ เออ เดี๋ยวพี่ตามเพื่อนพี่มาแป๊บหนึ่งโทรตามก่อน ไม่ นี่มันร้อนเงินไง เอามืออีกคนตั้ง5,000ไม่เอาเหรอ ฮัลโหล คอมเมนต์มึง เจ๋ง เป็นไงบ้างวะหลังร้าน โอเคปะมีออเดอร์ค้างอยู่ป่ะตอนเนี้ยเคลียร์หมดแล้วนะ พอดีน้องเขาว่าอยากให้มาช่วยหน่อย มาข้างหน้าหน่อยดิ โอเค เดี๋ยวเจอกันเคชวนเพื่อนให้แล้ว รบกวนด้วยนะพี่ ครับ 2 คนก็เหมือนกันนะมึง ไม่ใช่กูได้ไป5,000 ของกู เจ๋ง นอกจากจะเป็นเพื่อนพี่แล้ว ก็เป็นหุ้นส่วนด้วย แล้วก็เป็นหัวหน้าเชฟนะครับ อาหารที่เรารับประทานกันวันนี้ที่อร่อยๆเนี่ยฝีมือเขาเลยนะครับ ว้าวสวัสดี สวัสดีครั ค่ะ บสวัสดีครับ โอ้โหเจ๋งเป็นเกียรติมากเลยอาหารอร่อยค่ะคุณเจ๋ง ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมช่วยเองครับ ว้ายดีเลยค่ะคุณเจ๋งจัดค่ะ คำถามต่อไปนะครับ เมนูเด็ดของทางร้านที่ไม่สั่งไม่ได้เลยเนี่ย คืออะไรครับ มีอร่อยทุกอย่างด้วยไม่รู้อะไรวะ มันก็อร่อยทุกอย่างอะ พัดจำได้ว่าเคยกิน ไอติมเฉาก๊วยน้ำสดอร่อย ว้ายไม่ใช่สิของข่าวได้ไหม อ๋อ ขาหมูน้ำมันค่ะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เราขอเพิ่มกติกาพิเศษครับ ทุกโต๊ะเนี่ยจะต้องดื่ม 10 ช็อตรวดจะเข้าสู่ รอบ สุดท้ายครับ ศักดิ์ศรีมันค้ำคออยู่ละ15,000อย่ายอม ศักดิ์ศรีมัน ไม่แผ่วเลยนะคะ เก็บเลยครับ เกมในวงเล่ากูยอมไม่ได้ เก็บไปเลยพี่ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มเลยครับ แอะเร็ว2 มือดิแอะมือเดียวไม่ไหวหรอก มึงช่วยมึงอย่ามาไม่ไหว เร็วเหรอ เออ ผมช่วยครับ ขอบคุณค่ะ เอาไปเลย พี่พัดป้าไม่ไหวแล้วพอแล้วค่ะว้าวโอ้ยท้องไส้กู คำถามสุดท้ายแล้วนะครับ ตอนนี้เราเริ่มกลืนกันแล้วใช่ไหมครับ สุดท้ายแล้วมึง คำถามคือ ใครคือเชฟที่รังสรรค์เมนูอาหารประจำร้านวันนี้ครับ นี่ไง คุณ นี่ไง คุณเจ๋งเป็นเชฟนี่ เออใช่ให้ชื่ออะไร แต่คุณเจ๋งก็เป็นเจ้านายพัด เออ ไม่สิ คุณเจ๋งเป็นเชฟไม่ใช่หรอ ใช่ไง คุณเจ๋งชื่อ คุณเจ๋งชื่อ อะไร 15,000กูอีพัด พัดชื่ออะไร นึก ผมจำไม่ได้อะ ผู้ชี้ไปด้วยนะ พี่กูไม่รู้ชื่อ นึกดี กิต ๆอะไร มาแล้ว กิตติพัฒน์ เอออีเนี่ย15,000 ไม่รู้อะ ไอ้มึงนึกอีก ไม่ ผิด ได้ อะไรอีพัด จำไม่ได้ ผมเจ๋งกิติพงศ์เป็นเชฟร้านนี้ครับ ทางเทคนิคมันก็ใช่นะครับ แต่คุณเจ๋งจะตอบตัวเองแบบนี้ไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นแพ้ฟาวล์นะครับ งั้นอีกโต๊ะก็ได้รางวัลไปเลยครับ ยินดีด้วยครับ เราไม่ได้เงิน15,000ดีกว่า ซื้อแบบนี้ได้ไง15,000ผมอ่ะ อีพัด ผมก็ต่อไปเหมือนกัน ให้จ้าไปส่งในคอนโดเปล่า ไม่เป็นไรอ่ะ พอดีเมื่อกี้โทรคุยกับพี่มอนแล้ว พี่มอนบอกว่า ให้เราไปรอที่คอนโดจ้าก่อนอ่ะ แล้วเดี๋ยวพี่เขาขับรถไปรับ ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย ได้ดิ
ตื่นเต้นน่ะ เหมือนได้ไปห้องผู้ชายครั้งแรกเลย เจนเธอก็ใช้ย่อยนะเจนเธอไม่กลัวแฟนเธอหึงเลยเหรอ มันไปเลยวะ เดี๋ยวหยุดเอามือลง เดินไปเองได้ โห วิวขนาดนี้อ่ะน่าเหมือนไส้ว่ะ เจนดื่มอะไรเปล่า เอาน้ำเปล่าไหมเบียร์ก็มีนะ หรือเต้าชาเขียวอ่ะ ก็ชาเขียวก็ได้ เอา เราชอบ ฮัลโหลครับพี่ม่อนอ๋อถึงแล้วเหรอครับ มือกับ ยังไงนะครับ ครับ พี่มอนปวดท้องเหรอ มาเข้าห้องน้ำอย่างนี้เหรอ เฮ้ยจ๊าบขอบคุณมากเลยว่ะเมื่อกี้ปวดท้องอ่ะทำไมจ๊าบไม่แย่เลย อ๋อ ไม่เป็นไรครับ ยินดีครับ ยังไงวันนี้ขอบคุณมากนะจ๊ะสนุกมากเลยอ่ะ ไปเจนไปกันเถอะดึกละ งั้นเดี๋ยวไปก่อนนะ ไว้เจอกัน เจอกัน เจอกันไว้ ดูเลย ยุ่งแล้ว อุ้ยนี่เหมือนเดิมไป อย่าบอกนะว่าเอาน้องมานอนบ้าน เหนื่อยวะเนี่ย 15,000อย่ายอม โอ้ยจำไม่ได้อะคุณเจ๋งอะใจร้ายคุณเจ๋งนิสัยไม่ดีนะ ผมไม่ผิด
นี่ผมก็ไม่ลาออกเลยขาดเพราะผมไม่ผิด คุณพัดขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวผมไปส่งเองค่อยๆครับ ระวังหัว ไปคอนโดครับอาสมจิต ผมไม่เพียนผมไม่ลาออก เปลี่ยนเป็นกลับบ้านเลยดีกว่าครับ เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ ก็ดีครับ ขอมือถือกับกระเป๋าผมได้ไหมครับ ได้ครับ เดี๋ยวผมไปหยิบให้ แต่ก่อนไปเนี่ยทานโจ๊กด้วยกันก่อนไหมครับ ผมให้แม่บ้านเตรียมไว้ให้แล้ว พันไม่หิวครับ พันว่าพันรีบกลับก่อนดีกว่าครับ ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมเอาเสื้อพัดเมื่อคืนมาให้ เอากลับไปด้วย ผมให้แม่บ้านซักไว้ให้แล้วครับ แม่บ้านเป็นคนเปลี่ยนให้ครับ สบายใจได้ คุณเชงครับ เมื่อคืนพัดขอโทษด้วยนะครับ พัดไม่ได้ทำอะไรแปลกๆไว้ใช่ไหม ไม่นะครับ จริงเหรอครับ พัดก็แค่เมาแล้วก็ละเมอด่าผมมาตลอดทาง ทั้งตบทั้งตีผมนี่ต้องคอยอุ้มคุณขึ้นรถแล้วก็เข้าบ้าน ไหนจะตอนที่รถมาจอดที่หน้าบ้านเนี่ย คุณก็พุ่งตัวลงมาอ้วกที่หน้าบ้านผมทันที ผมจะมันจะว่า แค่นี้เองครับ นิดเดียวเอง เดี๋ยวผมไปหยิบมือถือให้นะครับ น้องไม่น่ารักอ่ะ เดี๋ยวติดรถผมออกไปก็ได้นะครับ ยังไงผมต้องออกไปร้านอยู่แล้ว ไม่เป็นไรดีหรอครับ คุณเจงโอ้บ้านคุณเจงไกลจากบ้านพันเหมือนกันนะครับเนี่ย คุณเจ๋งผ่านรถไฟฟ้าไหมครับ ผ่านครับ ไม่มีปัญหา ไปกันเถอะครับ ครับ กำลังจะออกไปข้างนอกกันเหรอครับ ใช่ วันนี้อยู่กินข้าวเย็นด้วยกันหรือเปล่า เดี๋ยวม้ากลับมา น่าจะไม่นะครับม้า ผมต้องเข้าไปร้านนะครับนี่พัดครับ น้องในทีมผมพอดี ผมเรียกพัดมาคุยงานที่บ้านนะครับ ชุดเนี้ยเหรอ สวัสดีครับ สภาพมันไม่น่าใช่ น้องก็เสื้อเลอะครับ ผมก็เลยให้ยืมเสื้อผมใส่ ดูแลน้องที่ดีนะลูก ตามสบายนะคะ ครับ เมื่อคืนเจทิ้งพัดเหรอทำไมพัดมาตื่นที่บ้านคุณเจ๋ง จริงดิ แล้วมึงทำไงอ่ะ หนีออกมายัง คุณเจ๋งอ่านใบประเมินแล้วด้วยเจ๊ เชี่ยแล้วตอนนี้มึงอยู่ไหน รถคุณเจ๋งกำลังจะไปต่อรถไฟฟ้า เอ้าทำไมไม่เรียกรถวะ มึงแกล้งหลับไปเลย อย่าให้เขาทักเรื่องแบบประเมินนะ โปรเจกต์ฟอร์ดเป็นไงบ้างครับพัด ครับ พอดีผมสังเกตเห็นว่าพัดทำงานมา3 เดือนแล้ว แต่ว่างานเดินช้ามากอยากให้ผมเพิ่มคนช่วยไหมหรือว่า ถ้าพัดไม่อินเนี่ยจะย้ายไปทำโปรเจกต์อื่นก็ได้นะครับ ไม่เลยครับ พัดสนุกกับฟอร์ดมากเลยครับ ยิ้มฟันขาวนะลูก เชี่ย
เจ๊คุณเจ๋งจะหาคนมาแทนพัดแล้วอะหรือคุณเจ๋งจะไล่พัดออกเหรอ เฮ้ย อย่าตอบนะ กระโดดลงจากรถตอนนี้ทันไหมวะ แย่นี่มันก็แนะนำอะไรไม่เข้าเรื่องจะตบหน้าน้องวะเนี่ย ไม่นะคุณเจ๋งโกรธขนาดจะต่อยพัดเลยเหรอไป อ๋อ โทษครับ ผมทำพัดตื่นเหรอ อ๋อผมเผลอหลับไปแล้วครับเนี่ยสงสัยจะแฮงก์อยู่แล้วครับ พอดีเมื่อกี้ยุงมันจะเกาะหน้าพัดอะครับ ผมก็เลยจับไว้ให้ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวพัดจะลงตรงสถานีนี้ใช่ไหมครับ อ๋อใช่ครับ สมจิตครับ เดี๋ยวจอดตรงสถานีข้างหน้าให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับคุณเจ๋งเจอกันวันจันทร์นะครับ เจอกันครับ สงสารเจ๋งเหมือนกันนะคือเขาก็ไม่รู้ว่าพัดคิดยังไง แต่ดีละที่มึงกับกูเนี่ยเป็นแค่เพื่อนกัน แต่ถ้าเกิดมึงเนี่ยเป็นหัวหน้ากูหรือเป็นเจ้านายกูนะ กูขอบาย จำต้องสีหน้าพัดที่ตกใจสุดขีดได้เลยนะ ตอนที่เห็นเฮียที่ร้านอะยังเห็นผีนะพัดคงกลัวเฮียมากจริงๆอะ เจ๋งนี่ไอดอลผมเลยนะครับ ทั้งหล่อทั้งฉลาด ไม่เหมือนที่คนอื่นเขาพูดกันเลย ผมนึกว่าพัดเกลียดผมซะอีก ผมไม่เกลียดคุณเจ๋งนะ ผมสับสนนะเจ๋งที่พัดทำเฉาก๊วยหกใส่กับคุณเจ๋งที่เป็นเจ้านายพัดอ่ะมันต่างกันเหลือเกิน ผมไม่รู้เลยนะว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณเจ๋งอ่ะ คือคนไหนกันแน่ ถ้าพวกเรารู้จักกันแบบที่ไม่ใช่หัวหน้าลูกน้องก็คงจะดีกว่านี้มั้ง นี่เป็นหนังออฟฟิศเครียดๆเรื่องหนึงเลยนะเอาดี แต่คุณเจ๋งเขาไม่ได้บอกมึงหรอว่าเขาเป็นคนอาสาพามึงกลับบ้านเองนะ เดี๋ยวผมดูแลพัดให้เองครับ โอ๊ยหล่อจังเลย ใครกันเนี่ย ไม่ต้องห่วงครับ ผมเป็นหัวหน้าของพัดเอง เจ้านายพัด มีบอกว่าต่อถูก เจ้านายพัด มีคุณเจ๋ง มีหัวหน้า ผมต่อชื่อคุณถูกนะหัวหน้าผมอะคุณเจ๋ง โทษทีครับ กิติ แทนเรื่องผมด้วย กิเจ๋งครับกิติพุทธ ดูแลพัดมาด้วยนะครับ ได้ครับ มีกิติสมเจ๊กำลังโดนคุณเจ๋งหลอกแล้ว เหมือนที่พัดโดนตอนแรกไง ตอนที่ไม่รู้คุณเจ๋งจะไปเป็นเจ้านายอะ ถ้าอย่างนั้นคุณเจ๋งตัวจริงเป็นคนแบบไหนกันแน่ พัดก็ไม่รู้ว่ะ แต่พัดไม่น่ามีโอกาสได้รู้แล้วมั้ง พูดแบบนี้มึงหมายความว่าไงวะ เดี๋ยวค่อยคุยดีกว่าเจ๊ น้องพัดคะ คุณเจ๋งเรียกพบค่ะ ๆจริงๆก็คือคุณเจ๋งกำลังวุ่นวายกับการคิดว่าฉันเป็นคนแบบนั้นจริงหรือเปล่า ผมได้อ่านใบประเมินของพัดแล้วนะครับ แล้วผมก็คิดว่าเราน่าจะหาทางแก้ปัญหาร่วมกันได้ครับ
ชิญครับ ความโลกคือลืมปลดกระดุมอ่ะเวลาเราสูดเราใส่นั่งเก้าอี้เราจะปลดกระดุม ถ้าคุณเจ๋งจะเรียกพัดมาไล่ออกงั้นพัดขอลาออกเองก่อนครับ นี่ก็เสื้อครับ พัดซักมาให้แล้วนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกันครับ พัดรู้ว่าคุณเจ๋งไม่พอใจในใบประเมิน พัดเลยจะลา ไม่ใช่ครับ ผมเรียกพัดมาถามเรื่องอื่นต่างหากผมตั้งใจจะปรึกษาพัดเรื่องเซสชั่นวันออนวันกับพนักงานแต่ละคนในสัปดาห์หน้า ผมตั้งใจจะแก้ไขปัญหาเรื่องต่างๆในบริษัทนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีเรื่องการร้องเรียนถึงพฤติกรรมไม่เหมาะสมของพนักงานหลายๆคนและผมทราบมาว่าพัดก็โดนด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับผมได้อ่านใบประเมินแล้วผมก็ไม่โอเคเหมือนกันที่ผมยกเรื่องนี้มาพูดเนี่ยผมไม่ได้มีเจตนาที่อยากจะพูดให้คุณรู้สึกไม่ดีอีกครั้งนะครับแต่ผมแค่อยากจะฟังเรื่องจากทางฝั่งคุณบ้างเพื่อผมจะได้ดำเนินการต่อไม่ต้องห่วงครับเรื่องนี้เนี่ย confidential แค่สำหรับคนในห้องนี้เท่านั้นผมต้องยอมรับครับว่าผมไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยจนกระทั่งได้อ่านใบประเมินของใครหลายๆคนแล้วผมก็จะไม่ยอมให้เรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นในแผนกของผมแน่ผมได้เตรียมบทลงโทษคุณเปรมไว้แล้วส่วนพัดผมตั้งใจจะปรับปรุงตัวครับผมอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้นเผื่อว่าผมจะได้ทำงานกับพัดต่อไปแล้วก็หวังว่าวันหนึ่งเนี่ยพัดจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของผมมากกว่านี้คุณเปรมผมเรียกคุณมารับแจ้งข้อกล่าวหาเพราะมีคนเนี่ยเขาร้องเรียนถึงเรื่องพฤติกรรมไม่เหมาะสมของคุณเยอะมากคุณมีอะไรจะแก้ตัวไหมครับผมได้คุยกับคุณพัดแล้วคุณพัดเขาไม่ติดใจเอาความอะไรแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมจะลงโทษย้ายทีมตัดวันลาตัดโบนัสคุณเปรมคุณจะถูกคาดทันบนไว้และติดตามพฤติกรรมอีกทีหากคุณทำผิดซ้ำเนี่ยจะไม่มีครั้งหน้าแล้วนะครับผมตั้งใจจะปรับปรุงตัวครับผมอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้นเผื่อว่าผมจะได้ทำงานกับพัดต่อไปหวังว่าวันหนึ่งพัดจะได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของผมมากกว่านี้พัดเจอน้ำยาทาเล็บกับสบู่แชมพูของผู้หญิงในคอนโดของคุณเจ๋งคุณเจ๋งจะซุกสาวไว้จริงๆฮัลโหลค่ะได้เลยค่ะเจอกันวันอาทิตย์บ่ายโมงใช่ไหมครับแต่ถ้าพัดสามารถรู้จุดอ่อนคุณเจ๋งได้พัดก็สามารถเอาไว้ต่อรองเวลาโดนคุณเจ๋งรังแกได้ไงครับพอดีผมสงสัยมาสักพักแล้วครับช่วงนี้ดูพัดสนใจผมเป็นพิเศษหรือว่าหลอดชอบคุณเจ๋งคุณเจ๋งครับพัดพร้อมแล้วนะครับอาทิตย์หน้าลูกฉันติดบ่วงแล้วแหละเวลาเราไปสนใจกับใครเป็นพิเศษเราสนใจเขาเยอะๆเรา intention เขาเยอะๆเราจะชอบเขาโดยไม่รู้ตัวโอ้ลูกฉันโดนแน่นอน EP หน้าEP นี้ก่อนละกันต้องบอกก่อนนะครับว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถ้าเป็นฉบับอันคัทเนี่ยยาวมากนะครับผม EP นี้ชั่วโมง15นาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยตัดออกไปเนี่ยที่คุณจะได้ดูในช่อง reaction เนี่ยน้อยมากประมาณไม่ถึงแบบเกือบจะแค่1 ใน 3เองนะครับผมแบบมากกว่า1 ใน 3นิดหน่อยเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากดูเต็มๆนะครับผมแนะนำนะครับผมสมัคร VIP กับ VTV นะครับผมเข้าไปดูเต็มๆได้นะครับผมหรือถ้าเป็นแฟนต่างชาติแนะนำนะครับดูผ่าน YouTube ได้นะครับผม YouTube สามารถดูได้เลยนะครับผมฟรีใน YouTube นะสำหรับแฟนต่างชาติเท่านั้นนะเขาล็อกตัวไว้สำหรับคนไทยต้องไปดูใน VTV นะครับที่เป็น VIP เท่านั้นนะครับผมพูดเลยว่ารายละเอียดเยอะมากๆนะครับผมที่เราดูใน reaction ตอนเนี้ยไม่พอนะครับผมและพี่อาจจะตัดไปเยอะมากด้วยนะครับผมและตัดบางอันอาจจะเสียอรรถรสด้วยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมีส่วนสำคัญหลายๆอันที่เป็นเขาเรียกว่าการเติมรายละเอียดในซีรีส์ครับผมให้มันแบบละเอียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่พี่ตัดออกไปมันแทบจะเหมือนกับว่าเอาแค่ไฮไลท์สำคัญมารวมกันเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกคนจะไปดูแบบเต็มๆนะครับผมแบบ VIP กันละกันนะครับโอเคที่ต้องพูดแบบนี้เพราะอะไรเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากจริงๆแต่เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่า EP เนี่ยมันโฟกัสที่เรื่องไหนจริงๆแล้ว EP เนี่ยต้องยอมรับเลยว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ของการทำงานในออฟฟิศที่จริงจังมากๆเรื่องหนึ่งเลยที่เราบอกไปแล้วนะครับผมแล้วเพราะว่า EP เนี่ยค่อนข้างจะโฟกัสในเรื่องของปัญหาที่คุณเจ๋งกำลังเจออยู่เพราะว่าอะไรพอเขาได้เห็นประเมินของพัดมาเนาะแล้วพัดก็คอมเมนต์ไปเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของว่าการเป็นเจ้านายจู้จี้จุกจิกนะครับผมเป็นเจ้านายแบบไมโครแมเนจเป็นเจ้านายที่แบบว่ารู้สึกว่าจับผิดลูกน้องตลอดเวลาคอยสอดส่องลูกน้องตลอดเวลาเป็นคนที่แบบจี้งานตลอดเวลาเป็นติด perfectionist แล้วก็เป็นคนหลงตัวเองนิดๆด้วยว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่ฉันทำถูกต้องฉันชี้ไปทางไหนก็ต้องทำตามทางนั้นซึ่งมันเป็นสิ่งที่ตัวเจ๋งเองก็ไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นพอเขาเห็นใบประเมินเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเขาตระหนักตัวเองได้แล้วว่าเฮ้ยถ้าเขาเป็นแบบนี้ต่อไปจริงๆ
เขาไม่โอเคแน่ๆเขาจะเป็นเจ้านายที่ไม่ดีแล้วเขาอยากจะเป็นเจ้านายที่ดีขึ้นกว่านี้มัน EP นี้เขาน่าจะโฟกัสกับการที่เจ๋งกำลังค้นหาว่าตัวเองจริงๆแล้วจะมีทางออกกับเรื่องนี้ยังไงจะปรับตัวเองยังไงให้ตัวเองดีขึ้นให้เป็นคนตัวเองให้เป็นเจ้านายที่ดีกว่านี้นะครับผมแล้วมันมีหลายๆฉากมากที่เน้นว่าจริงๆแล้วเจ๋งเป็นคนแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเจ๋งได้คุยกับน้องจ๊าบน้องตัวเองว่าเอ๊ะพี่เป็นคนแบบนี้จริงหรือเปล่าแล้วจ๊าบเขาบอกว่าใช่พี่เป็นคนแบบนี้จริงอยู่กับพี่โคตรอึดอัดเลยรวมถึงเพื่อนตัวเองที่เป็นพาร์ทเนอร์นะครับเป็นเจ้าของร้านคุณเต้เจ้าของร้านอาหารที่ทุกคนไปกินกันเนาะจำชื่อไม่ได้ลืมเฉยเลย Oliver something นะครับผมร้านนั้นแหละก็คือเพื่อนก็บอกเหมือนกันว่าถ้าเป็นทำเป็นงานเป็นเพื่อนกันเป็นพาร์ทเนอร์กันโอเคแต่ถ้าไอเป็นลูกน้องอยู่ไม่โอเคเหมือนกันขนาดแล้วได้ยินลูกน้องบ่นตัวเองด้วยที่ลูกน้องเป็นร้านอาหารต้องอย่าลืมว่าเจ๋งเนี่ยคือแบบมีหลายจ็อบมากๆด้วยความที่เป็นเจ้านายด้วยเขามีความสามารถทำอาหารด้วยทำอาหารเก่งเป็นเชฟด้วยเป็นเจ้าของร้านนี้ด้วยนะครับผมร้านอาหารด้วยนะครับผมก็เลยแบบโอ้โหหลายแบบจะเป็นเจ้านายหลายที่มากๆแต่พอเป็นเจ้านายร้านอาหารเนี่ยก็โดนลูกน้องนะครับผมที่ทำงานในร้านอาหารบ่นเหมือนกันว่าผมเป็นเจ้านายที่จู้จี้จุกจิกเอาแบบสอดนูแลเหมือนโดนจับตลอดเวลาก็รู้ตัวเหมือนกันว่าตัวเองเป็นเจ้านายที่แบบนั้นจริงๆหรออะไรเงี้ยก็ได้ฟังฟีดแบ็กจากคนจากการแอบฟังแอบได้ยินมานะฮะรวมถึงสิ่งที่พัดประเมินเขาด้วยมันก็ทำให้เขาค่อนข้าง EP นี้แล้วค่อนข้างที่จะไปโฟกัสกับที่ตัวเจ๋งว่าเจ๋งค่อนข้างที่จะไม่แน่ใจว่าฉันควรทำยังไงกับเรื่องนี้ต่อไปดีแต่ก็ยังวางทรงนิ่งๆอยู่ในที่ทำงานนะฮะแต่การวางทรงนิ่งๆโดยที่ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยทำให้ตัวพัดกังวลพัดก็รู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคเลยการที่สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่เพราะว่าฉันนั่นส่งประเมินไปแล้วเขาเห็นประเมินฉันหรือยังก็ไม่แน่ใจแต่แล้วเขาเห็นแล้วเขาไม่ให้ฉันออกเขาไม่เรียกฉันคุยอะไรอย่างเงี้ยคือมีความกังวลตลอดเวลาเป็นอาทิตย์นะครับผมก็เลยแบบมีความเลยแบบรู้สึกพารานอยไม่รู้จะเอาตัวเองไปยังไงดีจะทำยังไงตัวเองจะทำยังไงต่อไปดีก็ไปปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยก็ให้คำแนะนำแบบนั้นแบบนี้มาก็ไม่ได้เข้าท่าสักอย่างหรอกแต่ละคำแนะนำนะครับผมแต่ก็เป็นคำแนะนำสำหรับพี่สาวเนาะเหมือนอารมณ์แบบว่าปกป้องน้องดูแลน้องอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยทางออกของเรื่องนี้ก็มาในตอนจบนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเจ๋งก็เรียกพัดมาคุยกันว่าจะเอายังไงกับสิ่งนี้ดีจริงๆเจ๋งก็ค่อนข้างเอาจริงๆนะถ้าเราดูตอนนี้นะเจ๋งค่อนข้างแคร์พัดนะถ้าเป็นเจ้านายบางคนนะแค่เห็นประเมินลูกน้องมาแบบนี้ถ้าเขาไม่ได้แคร์เขาจะไม่สนใจเรื่องแบบนี้เลยนะครับผมเขาอาจจะปล่อยและอิกนอร์ไปเลยก็ได้แต่สมมติว่าเจ๋งค่อนข้างจะแคร์อาจจะเป็นแคร์ลูกน้องด้วย2คือเขาอยากทำให้ทีมมันดีขึ้นจริงๆด้วยมันมีความมุ่งมั่นตรงนั้นอยู่และ3คือลึกๆเขาก็แอบแคร์พัดอยู่เขารู้สึกว่าเขามีความรู้สึกพิเศษต่อคนนี้แล้วจะเห็นตั้งแต่ EP 1 EP 2แล้วแหละว่าเขารู้สึก EP พิเศษกับคนนี้ตั้งแต่เฉาก๊วยไปหัวขี้เท้าเดินเจอกันที่ร้านขนมปังเบเกอรี่อะไรเงี้ยรู้สึกพิเศษกับคนนี้แต่เขารู้ในการที่ว่าเขารู้อยู่แล้วว่าเขาอาจจะมีสิทธิ์จะกลายเป็นหัวหน้าของเขาได้งั้นก่อนที่เขาเจอกันในแบบที่ไม่รู้ว่าเป็นหัวหน้าลูกน้องกันเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนั่นคือตัวตนที่แท้จริงของพัดในโหมดที่ไม่ได้ทำงานต้องพูดอย่างนี้พอเรามาเจอกันในโหมดที่เป็นทำงานเนี่ยมันก็เลยเหมือนกับเป็นแบบฉายแววของการเป็นหัวหน้าในอีกมุมหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการเป็นหัวหน้าจุกจิกหัวหน้าที่ลูกน้องไม่ค่อยจะรักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยพอพัดเจอด้านนั้นไปกับเจออีกด้านนึงมาก่อนนั้นมันก็เลยเหมือนกับงงว่าตกลงทำไมต่างกันขนาดนี้ทำไมเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยก็เลยเริ่มกังวลสุดท้ายก็เลยเหมือนจะอยากจะลาออกเพราะว่าการก่อนจะลาออกเนี่ยก็คือไปบ้านคุณเจ๋งมาด้วยเนาะรู้สึกให้เขามาดูแลเองรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองทำตัวไม่น่ารักกับคุณเจ๋งเลยคุณเจ๋งต้องไล่ฉันออกแน่ๆเลยไปเมาต่อหน้าเขาอีกเขาต้องแบกตัวฉันไปอีกอะไรเงี้ยแล้วฉันก็สมยอมให้เขาพาไปถึงบ้านด้วยโดยที่ฉันไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยเขาก็พาไปดูถึงคือมันมีความอับอายอะไรบางอย่างอยู่ในตัวของพัดด้วยแหละส่วนหนึ่งนะไปถึงบ้านเขาเจอพ่อแม่เขาอีกอะไรเงี้ยเขาคิดว่าการลาออกคือวิธีดีที่สุดพอเจ๋งเรียกเข้าไปในห้องคุยกันก็คือคิดว่ายื่นลาออกอะไรกลัวบอกก่อนที่เจ๋งจะไล่ออกแต่ไม่ใช่เจ๋งเรียกมาเพื่อจะคุยแล้วก็หาทางออกร่วมกันตอนแรกก็เหมือนเตรียมกันหูคิดในหัวนะว่าจะพูดแบบไหนให้มันดูหล่อให้ดูน่ารักหรืออะไรยังไงดีสุดท้ายพอเจอกันต่อหน้าก็คือพูดออกไปอีกแบบนึงเลยแล้วก็พูดออกไปในแบบที่เป็นเจ้านายลูกน้องจริงๆแหละและควรเป็นสิ่งที่มันเป็นอัตโนมัติแหละยิ่งเป็นเจ้านายมานานมันจะรู้ว่าต้องพูดยังไงนะครับผมก็เลยพูดไปแบบนั้นแล้วก็แต่ประโยชน์ที่ทำให้มันทัชใจของตัวพัดมากๆเลยไปกระแทกใจมากคือประโยชน์ที่บอกว่าผมอยากจะเป็นเจ้านายที่ดีขึ้นผมอยากจะเป็นหัวหน้าที่ดีขึ้นแล้วก็อยากจะทำงานกับคุณ in the long run คือในระยะยาวกับคุณต่อไปสำหรับเราเป็นรุ่นน้องเราก็ประทับใจนะรู้สึกว่าเฮ้ยเราด่าหัวหน้าไปเยอะแยะเลยว่ะแต่หัวหน้าเอาไปปรับปรุงตัวเองว่ะและอยากจะกลับมาทำงานกับเราด้วยมันจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยหัวหน้าฟังเราอะและยิ่งเป็นเด็กแบบพัดด้วยเด็กที่เหมือนเด็กจบนอกมาเด็กที่ต้องการความที่เหมือนกับจริงๆก็อยากจะทำงานให้รู้สึกว่ามีผลงานที่คนรับรู้คนเห็นหรือเวลาเราคอมเมนต์อะไรไปแล้วมีคนรับฟังแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือนายรับฟังในสิ่งที่เขาคิดนายรับฟังในสิ่งที่เขาคอมเมนต์ไปมันยิ่งประทับใจนะโดยเฉพาะเด็กเจนแบบเนี้ยรู้สึกว่าเพราะเราก็ทำงานกับน้องเจนนี้มาก่อนแล้วรู้สึกว่าเวลาชมเขาหรือว่าเวลาที่เหมือนกับรับฟังฟีดแบ็กเขาและแก้เขาจะภูมิใจมากๆกับสิ่งที่เขาทำ
แล้วที่มันเกิดขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเด็กรุ่นเนี่ยจะเป็นแบบนี้ก็เลยเราต้องพูดว่ารุ่นนี้นะเพราะเราแก่กว่าพัดแบบในช่วงอายุเนี่ยเราอาจจะเป็นแก่กว่าเจ๋งด้วยซ้ำอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่าแบบในการที่จะทำงานกับพัดหรือทำงานกับพัดเนี่ยในวัยแบบเนี่ยเรารู้สึกว่าเราก็ต้องเข้าหาอีกมุมนึงเหมือนกันเราก็ต้องบิดตัวเองเหมือนกันเราจะเข้าหาเหมือนคนเจนเดียวกันไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยพอจะเข้าใจว่าแบบพัดคงต้องปลื้มปริ่มมากๆกับสิ่งที่ได้ยินจากตัวเจ๋งในการที่จะรับผิดชอบการเป็นตัวเองให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่มันทัดใจของตัวพัดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ยังแก้ปัญหาเรื่องของเปรมให้อีกด้วยว่าเปรมมีการบูลลี่ในที่ทำงานนะครับผมแล้วก็เรียกมาปรับปรุงมีการลงทันบนซึ่งเป็นลูกผลหน้าที่ดีขึ้นไปอีกในมุมของพัดเพราะว่าเป็นหัวหน้าที่ใส่ใจเรื่องสวัสดิภาพของลูกน้องแล้วก็การที่เหมือนกับลูกน้องโดนบูลลี่ในเรื่องของความกระทบทางจิตใจอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ควรจะใส่ใจของเอมพัตตีคือเหมือนกับว่าการเอาใจเขามาใส่ใจเราเหมือนกับสิ่งที่ฉันพูดไปคุณรับฟังฉันและฉันคอมเมนต์ไปในเรื่องที่มันแบบเป็นการที่มันไม่ดีในองค์กรแล้วคุณก็เอาไปแก้แล้วคุณก็ไปลงโทษด้วยรู้สึกว่าเป็นพัดก็ยิ่งประทับใจในจุดนี้เข้าไปอีกอย่างเงี้ยแล้วทำให้เปรมรู้ตัวด้วยว่าสิ่งที่เปรมทำก็ไม่ถูกซึ่งสำหรับเราสึกว่าเนี่ยคือเจ้านายที่ค่อนข้างโอเคเลยในมุมมองของการบริหารจัดการนะก็ทำให้ตัวพัดน่าจะได้ใจพัดไปเยอะพอสมควรแหละเจ๋งในรอบนี้นะครับผมทีนี้ทำไม EP เนี่ยที่มันถึงมีความยาวเพราะว่าเขาค่อนข้างจะใส่ดีเทลมาในทุกๆจุดไม่พอ EP เนี่ยค่อนข้างจะจริงจังในเรื่องของพัดกับตัวเจ๋งพอสมควรนะครับในเรื่องของออฟฟิศการทำงานการประเมินตัวเองการให้คุณค่า value ในตัวเองการจะปรับปรุงตัวเองอย่างเงี้ยมันเลยมีความจริงจังมากๆเลยพาร์ทโรแมนติกมันเลยหายไปเยอะแต่เขาก็เลยชดเชยมาด้วยพาร์ทโรแมนติกของตัวจ๊าบกับเจนแทนแต่ก็ไม่ถามว่าโรแมนติกมากมันก็ไม่ใช่เพราะว่าแต่จะมีความน่ารักของสองคนนี้เข้ามาชดเชยแล้วรู้สึกว่าเขาเลยบาลานซ์ตรงนี้ได้ดีแต่ถ้าเราว่าไปดูในช็อตที่ไม่ใช่เป็นแบบอันคัทเนี่ยช็อตทีวีอาจจะรู้สึกว่าซีรีส์นี้ค่อนข้างจริงจังนะครับผมเพราะว่าเราคิดว่าเขาคงตัดพวกหวานๆของตัวจ๊าบกับเจนออกไปเยอะพอสมควรอะไรเงี้ยเพราะว่า EP นี้ต้องพูดเลยว่าครึ่งนึงเนี่ยเป็นเรื่องของจ๊าบกับเจนนะครับผมชั่วโมง15นาทีเนี่ยครึ่งนึงเป็นจ๊าบกับเจนไปเรียบร้อยแล้วเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่จ๊าบแอบชอบเจนมานะครับผมแล้วก็อยากจะแบบเป็นคบกับเจนอยากจะมีเจนเป็นแฟนแหละแต่เพิ่นว่าเจนก็มีคนอยู่คนนึงเป็นแฟนอยู่แล้วนะครับผมก็คือพี่ม่อนก็เลยรู้สึกว่ามันก็เป็นมันหวังไม่รู้จะหวังยังไงดีไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะเราก็เข้าไปก็เป็นมือที่3เนาะก็ไม่ควรนะแต่ลึกๆมันก็หยุดชอบเขาไม่ได้มันก็ชอบเขาเหลือเกินอะไรเงี้ยก็พยายามจะหาทุกวิถีทางส่วนพี่ก็แนะนำมาว่าทำตามใจไปเลยชอบก็คือชอบก็ให้ความรู้สึกต่อไปก็ไม่ต้องเลิกชอบก็เลยหาโอกาสที่จะชวนเขาไปร่วมงานอะไรเงี้ยกับการแบบปาร์ตี้อะไรเงี้ยเนาะชวนเขาตอนแรกเขาก็ไม่ไปเขามีธุระกับพี่ม่อนแฟนเขาสุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจว่าไปเพราะพี่ม่อนไม่ว่างพอดีเขาเลยตัดสินใจจะมาแต่ทันมาพวกก็มาเป็นผู้ช่วยตากล้องอีกมาช่วยทำงานอีกอย่างเงี้ยแต่ก็เราจะเห็นว่าตัวละครของเจนเนี่ยต้องบอกว่าชมก่อนว่าน้องที่เล่นเป็นเจนจำชื่อไม่ได้นะครับผมแต่น้องที่เป็นเจนน่ารักมากน่ารักแต่ตัวละครของเจนเนี่ยเรารู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ลึกๆเราไม่แน่ใจว่าคนรักม่อนหรือเปล่านะรักแฟนเขาหรือเปล่าหรือจริงๆเป็นแค่ความผูกพันหรือความรู้สึกที่จริงๆมันไม่รักกันแล้วแต่มันแค่ต้องอยู่กันต่อไปเพราะเพื่อรู้สึกว่าเขาก็ไม่ผิดอะไรพี่ม่อนก็ไม่ได้ทำอะไรผิดมันเลยเหมือนกับไม่รู้จะเลิกกันยังไงดีมันเหมือนความสัมพันธ์ที่ต้องเดินต่อไปโดยที่ลึกๆก็ไม่ได้ชอบแล้วอะไรเงี้ยเพราะเราต้องยอมรับว่าลึกๆจากที่ดูเขาค่อนข้างจะให้น้ำหนักของตัวเจนมีความรู้สึกกับตัวจ๊าบพอสมควรนะครับผมรู้สึกดีกับจ๊าบมากๆเลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแค่จ๊าบจับหน้าเขาก็มีความเคลิ้มไปด้วยแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาค่อนข้างจะรู้สึกกับจ๊าบหรือเวลาจ๊าบแซวหน่อยหยอกหน่อยหรือชมหน่อยก็มีความเขินมีความแบบว่านี่ชอบเราหรือเปล่าเนี่ยมันคือแบบมันมีความให้ท่ามันมีความเฟิร์สคือแบบจิบแบบอ่อยตัวจ๊าบโดยแบบไม่รู้เป็นนิสัยของเจนเองหรือเปล่าหรือว่าจริงๆแล้วเจนทำเพื่อรู้สึกว่าจริงๆแล้วเขาก็ไม่หมดรักกับตัวม่อนไปแล้วเลยแบบว่าโปรยเสน่ห์กับตัวจ๊าบต่อนะแต่สำหรับเรานะก็เลยมองในมุมที่จริงๆเจนก็เป็นคนที่ไม่ธรรมดานะครับผมถือว่าเขาก็ในมุมของเราถ้าเราเป็นคนนอกเนาะในเหตุการณ์นี้เนาะแล้วเรามองเข้าไปรู้สึกว่าเจนเธอไม่ธรรมดาเธอก็โปรยเสน่ห์ไปทั่วเหมือนกันเธอมีแฟนแล้วนะจ๊าเจนอะไรอย่างเงี้ยเธอมายุ่งกับจ๊าทำไมอะไรเงี้ยเราเป็นม่อนเราก็คงต้องสงสัยเฮ้ยนี่มันมีอะไรต่อกันหรือเปล่า2คนนี้ก็คงจะสงสัยอะไรเนาะความรู้สึกคือก็เลยไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่เจนทำเท่าไหร่นะครับในมุมของเรานะแต่มุมของตัวเจนคงไม่ได้คิดแบบนั้นเราคิดว่ามันคงมีเหตุผลมากกว่านั้นแหละในแบ็กกราวด์ตัวละครก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าทำไมเจนถึงรู้สึกว่ามีใจให้กับจ๊าบเล็กๆน้อยๆแต่จ๊าบมีใจให้เจนอยู่แล้วนะครับผมก็ต้องรอไปดูว่าเขาจะให้เหตุผลของตัวละครยังไงทีนี้กลับมาที่เจ๋งกับพัดเรารู้สึกว่าตัวเจ๋งค่อนข้างจะรักพัดหรือเอ็นดูพัดพอสมควรนะแต่เขาติดอยู่ที่ว่ามันเป็นเจ้านายลูกน้องกันแล้วมันก็ยังมีอีกหลายสายสเตตัสใน
ในความสัมพันธ์ระหว่างกันระหว่างเจ๋งกับพัดเนี่ยที่ต้องบริหารจัดการและดูแลไม่ว่าจะเป็นเจ้านายลูกน้องเป็นคนร่วมงานเดียวกันเป็นที่ทำงานเดียวกันหรือว่าจะเป็นคนที่แอบชอบกันคือมันก็เป็นได้หลายเวย์ทีเนี้ยพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันเหมือนตัวเจ๋งเองอ่ะส่วนหนึ่งที่อยากจะปรับปรุงตัวก็คงเพราะอยากจะทำให้ดูดีขึ้นในสายตาพัดไม่พอคือเรารู้สึกว่าอยากจะให้พัดอ่ะเห็นตัวตนที่แท้จริงของเขามีประโยชน์หนึ่งตอนที่นั่งรถมาแล้วพัดเมาว่าผมไม่รู้เลยคุณเป็นใครกันแน่อยากให้คุณเป็นเวอร์ชั่นที่ผมเคยเจอตอนที่ทำเฉาก๊วย6ฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยเจ๋งก็อยากจะเป็นคนนั้นให้พัดเหมือนกันฉะนั้นเจ๋งก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยงั้นฉันอยากจะทำงานกับพัดต่อไปเพื่อ in the long run ใน long term เนี่ยในระยะยาวเนี่ยอยากจะให้ตัวพัดอะได้รู้ว่าจริงๆแล้วผมอะเป็นคนแบบไหนจริงๆกันแน่เป็นแบบที่พัดพูดจริงหรือเปล่าหรือเป็นแบบที่คนคิดจริงหรือเปล่าแต่ส่วนหนึ่งเขาก็อยากจะปรับตัวในสิ่งที่เขาไม่ดีอะด้วยแหละแต่เขาอยากจะเห็นตัวตนที่เป็นเนื้อแท้ของเขาถามว่าทำไมถึงเจ๋งเป็นแบบนี้เราต้องยอมรับก่อนว่าถ้าคุยไปถึงตัวละครเนี่ยด้วยความที่เจ๋งอ่ะเขาเป็นลูกที่พ่อคาดหวังมากที่จะให้มาบริหารจัดการบริษัทตั้งเป้าไว้มากตั้งเป้าไว้สูงมากเขาแบกความคาดหวังของคนอื่นมาเพราะฉะนั้นน่ะเขาจะรู้สึกว่าตัวเขาอ่ะต้องรับความกดดันหลายๆอย่างมาพอรับความกดดันมาเนี่ยความเป็นตัวเขามันจะถูกเก็บเข้าไปข้างในนะครับผมแล้วมันจะถูกครอบด้วยกรอบบางอย่างเพื่อจะทำให้บรรลุความกดดันนั้นบรรลุเป้าหมายที่ถูกคาดหวังไว้มันก็เลยเหมือนกับว่าเก็บความน่ารักเก็บความเป็นตัวตนที่อ่อนโยนของตัวเองลงไปเพื่อจะเป็นหัวหน้าที่บริหารงานจุกจิกไมโครเมเนจเพื่อให้งานมันออกมาและดีและเนียนที่สุดเพื่อให้เป็นที่ต้องตาของคนอื่นให้งานมาเพอร์เฟกต์พอที่จะเป็นหน้าเป็นตาได้มันเลยมีความกดดันตรงนั้นอยู่ก็เลยเข้าใจว่าชีวิตเขาคงจะโดนคาดหวังมาตลอดมันเลยเขาเลยต้องเก็บความน่ารักของตัวเองเอาไว้ข้างในและใช้อีกร่างหนึ่งในการจัดการงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานที่ร้านงานอะไรก็ตามเข้ามาแทนจนเป็นติดนิสัยของการเป็นเหมือนกับว่าฉันต้องเป็นคนจัดแจงเป็นคนจัดการเป็นคนบริหารเป็นคนที่ลงมือทำเป็นลงมือเข้าไปจัดแจงทุกอย่างเป็นให้เป็นระเบียบเข้าที่เข้าทางอะไรเงี้ยมันเลยติดเป็นนิสัยซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เป็นตัวตนของเขาจริงๆอะไรเงี้ยแล้วเหมือนกับสุดท้ายมันโดนพัดเข้ามาแคร็กหัวใจว่าแบบเฮ้ยคุณมีมุมที่น่ารักอยู่นี่หว่าทำไมคุณไม่เอาตัวนั้นมาใช้เรารู้สึกว่าถ้าเขาสามารถบาลานซ์ความเป็นตัวตนเขาที่น่ารักออกมาได้อะเราจะเห็นไหมว่ามันเป็นมุมที่น่ารักที่เหมือนกับเดี๋ยวผมจะดูแลพัดเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาพัดไปเองอย่างเงี้ยแล้วขนาดแอดยังรู้สึกว่าเจ๋งน่ารักเลยแต่พอรู้เจ๋งเป็นหัวหน้าก็จะมีความโกรธหน่อยๆอะไรเงี้ยเพราะเขามีมุมที่น่ารักอยู่แล้วแต่เขาแค่ต้องบาลานซ์มุมตรงนั้นเนี่ยกับมุมที่อยู่ข้างหน้าที่เป็นลูกหัวหน้าเนี่ยมาผสมกันให้ได้อย่างลงตัวอันนี้คือความท้าทายของเจ๋งที่เจ๋งต้องเจอในการที่เป็นหัวหน้าก็ต้องรอดูต่อไปว่าเขาจะปรับตัวยังไงเขาจะจัดการยังไงเดี๋ยวคิดว่า process one on one ที่เขาจะเจอกับลูกน้องแต่ละคนน่าจะทำให้เขาแบบเข้าใจลูกน้องมากขึ้นแล้วก็ปรับตัวเองได้ดียิ่งขึ้นอะไรเงี้ยฉากหนึ่งที่ชอบเลยคือฉากที่เหมือนกับว่าตัวของพัดถึงรถไฟฟ้าแล้วก็ลงจากรถไปนะครับผมไม่ได้จะจัดตัดฉากนี้มาเจอกันหรือเปล่านะแต่มันจะมีฉากนี้อยู่คือเหมือนกับว่าพัดเนี่ยไปนอนบ้านเจ๋งถูกป่ะครับผมพอนอนบ้านเจ๋งเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ตื่นเช้ามาเนี่ยตัวก็วุ่นวายของเขาไปแล้วตัวของเจ๋งก็อาสาจะไปส่งพัดที่รถไฟฟ้าเพราะว่าเรียกรถเนี่ยแท็กซี่เนี่ยจากบ้านเจ๋งไปบ้านเนี่ยของพัดเนี่ยแพงมากเขาเลยต้องติดไปลงรถไฟฟ้าแทนทีนี้เนี่ยมันจะมีฉากที่ตัวของพัดดีดลงจากรถไปเลยตอนที่ถึงรถไฟฟ้ามันจะมีความรู้สึกของตัวเจ๋งรู้สึกว่าเฮ้ยเขาโดดเดี่ยวอีกแล้วทำไมเขารู้สึกว่าทุกๆคนที่อยู่แวดล้อมเขาต้องกลัวเขาและกลายเป็นเขาที่อยู่โดดเดี่ยวเสมอกลายเป็นเขาที่เหมือนไม่มีใครสนใจเขาไม่มีใครเข้าใจความเป็นตัวตนของเขาเลยทุกคนกลัวเขาหมดทุกคนไม่อยากจะอยู่กับเขาทุกคนเกลียดเขาในมุมที่เป็นที่เขาทำอยู่ตอนนี้หรือเป็นสิ่งที่เขาใส่หรือสวมอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยจนเขาก็หาคำตอบตัวเองไม่ได้ว่าตกลงนี้มันฉันควรทำยังไงหรือฉันควรเป็นแบบนี้ต่อไปหรือฉันควรจะปรับปรุงข้างในหรือฉันจะควรเป็นคนที่น่ารักจนเกินเหตุมันบอกไม่ได้นี่แหละมันคือสิ่งที่มันเป็นปมของเขาหรือเป็นอะไรปัญหาของเขาแล้วรู้สึกว่านี่เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเขาเลยนะที่รู้สึกว่ามันไม่มีใครที่เข้าใจเขาเลยและเขารู้สึกว่าตัวเขาโดดเดี่ยวมากๆในที่ตรงนี้อะไรเงี้ยแม้แต่พ่อยังเหมือนไม่เข้าใจเขาเลยอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าในความเป็นพัดที่เข้ามาปลดล็อกหัวใจเขาก็คงคาดหวังให้พัดจะเป็นคนนั้นในหัวใจเขาที่อย่างน้อยเป็นคนที่เห็นเนื้อแท้เขาหรือเป็นคนที่เข้าใจเขาแต่อยู่ดีพัดพอลงจากรถไปมันเลยเหมือนกับแบบเขาก็เสียเซลล์นะมันก็เลยเหมือนกับตกลงเนี่ยมันจะมีใครที่เข้าใจเขาจริงๆสักคนไหมเขาคาดหวังว่าจะมีใครสักคนที่เข้าใจเขาแต่มันไม่มีมันเลยเหมือนเขา alone จะว่าฉากนั้นเป็นฉากที่รู้สึกว่าตัวแมนที่เล่นเป็นเจ๋งเนี่ยค่อนข้างจะตีขาดเลยนะชอบ
โอเคครับก็ประมาณนี้แหละ EP นี้นะครับผมเราก็จะได้เห็นพี่เต้รู้จักตัวละครหลายตัวมากขึ้นนะครับผมแล้วก็จะเห็นความสัมพันธ์ของตัวละครมากขึ้นอย่างจ๊าบกับเจนนะครับผมที่เขาเข้ามาเป็นคู่รองเนาะก็ต้องรอดูต่อไปว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงใน EP ที่4นะครับผมเห็นตัวอย่างนั่นแหละลูกฉันไปโฟกัสกับคุณเจ๋งเยอะเกินไปฉันว่าได้เรื่องเดี๋ยวชอบเขาแน่นอนนะครับผมเวลาไปอินเทนชั่นกับใครเยอะชอบแน่นอนนะครับ100%พูดวิธีทำนะครับผมแล้วคนบอกว่าเวลาเราไปโฟกัสกับใครเยอะๆสนใจใครบ่อยๆไปสืบสอบประวัติของเขานู่นนี่นั่นนะเราจะหลงรักเขาโดยไม่รู้ตัวเว้ยตรงนี้ต้องระวังนะครับทุกคนอันนี้เป็นเหมือนกันเวลาเราชอบใครทีเราไปเจาะประวัติเขานั้นสุดท้ายเราเริ่มชอบเขามากขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวนะตรงนี้ต้องระวังเพราะว่าบางทีเขาไม่ได้ชอบเราหรือบางทีเขาเรียนไม่ได้ถึงสเต็ปที่ควรจะชอบกันหรือว่าเราเอาใจไปเขาก่อนแล้วอะไรเงี้ยต้องระวังให้ดีโอเคครับแล้วก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมกับ EP ที่3นะครับผมจริงๆก็เดี๋ยวชุดเดิมเลยแหละอัด EP 4ต่อกันไปยาวๆเลยนะครับผมแต่ก็หวังว่าทุกคนจะติดตามกันละกันแล้วก็ยังแนะนำเหมือนเดิมนะครับว่ามีคนหลายคนบอกว่ามันตัดนาทีไม่รู้เรื่องเชื่อเลยว่าถ้าพี่ตัดครั้งนี้อาจจะไม่รู้เรื่องนะครับหมายความว่ารู้เรื่องแหละแต่หมายถึงว่ามันจะฉับมากๆก็หวังว่าทุกคนจะไปดูกันแบบเต็มๆแล้วกันในช่องอันคัทนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับขอบคุณอีกครั้งฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตาม4ช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับกับ EP ที่4 Step by Step ค่อยๆรักครับวันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย